ปีตั้งปีไอ้นี่จะต้องเอาไป ปีมั้งเก็บตายขึ้นมาตายขึ้นมาอยู่ห้องเป็นชั้นยกปีนาไปเถอะพอจะนาไป Đừng hôn cô. Dạ mày nó จันมาไหม mày chừng mơ ngày nó đơn đến nhiều tên sờ อะไรไปจะยังเป็นยังโจตั้งเลยแล้วไม่โจตั้ง เฮ้ยบอกไอ้เกลือโบลูเนาะ ไปยังแต่เดิมไม่จะไปเราแต่อะไรงัดมาเป็นตัวเรากำลังที่มัน Ừ.